นาฬิกาโรเล็กซ์มูลค่าไม่ถึงแสนคุณจะตามหามันได้ไหมมันถูกลืมไปแล้วปัจจุบันนี้มันกลับมากับสตอรี่ที่ดีไปตามหากันในวิดีโอตอนนี้เลยครับสวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนครับวันนี้มาพูดถึงนาฬิการุ่นที่คนพูดถึงน้อยที่สุดเลยนะครับเป็นนาฬิการาคาที่ไม่ถึงแสนด้วยนะครับถ้าคุณซื้อมันถูกตัวนะครับมาดูกันดีกว่าว่านาฬิการุ่นนี้คือนาฬิกา Rolex Air King เรามาดูกันนะครับว่าประวัติของ Air King เนี่ยกำเนิดมาจากในยุคปี 30 เป็นยุคบุกเบิกแล้วก็ยุคอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการบินที่เฟื่องฟูมากเลยครับวิธีการของการใช้เครื่องบินของการออกแบบมีการพัฒนาล้ำหน้าของสายการบินและก็ล้ำหน้าในทางการบินคือบินในระยะไกลแล้วก็บินในระยะที่สูงด้วยนะครับในการ Rolex Oyster เนี่ยถูกแทนด้วยข้อมือของนักบินและหลังจากนั้นเนี่ยจึงกำเนิดรุ่น Air King Air King นั้นมีเวอร์ชั่นตั้งแต่ปี 1930 เนี่ยคือพัฒนามาเรื่อยเลยจนในปีประมาณ 194 กว่าเริ่มกำเนิดคือพิมพ์หน้าปัดคำว่า Air King เข้าไปในรุ่น Oyster นะครับนาฬิกา Air King นั้นเป็นนาฬิกา Rolex ที่ไม่มีวันที่อยู่บนหน้าปัดแต่ว่าหน้าปัดของเขานั้นเราสังเกตนะครับมันจะทดแทนด้วยหน้าปัดใหม่เครื่องบินมีความใกล้เคียงกับวิธีการหนึ่งมีการนำเลขอาราบิกเข้ามาเหตุผลเพราะว่าเลขอาราบิกนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการที่ดูง่ายในเวอร์ชั่นเก่าๆเราย้อนกลับไปดูคือรหัส5500นะครับมากับกระจกเซลลูลอยด์หรือกระจกพลาสติกนาฬิกาที่เป็นกระจกพลาสติกขนาดตัวเรือนของเขาเริ่มต้นที่34มิลลิเมตร34มิลลิเมตรนั้นถูกทดแทนด้วยโมเดลต่างๆตั้งแต่5500กระจกพลาสติกและก็มาต่อด้วย14000ขึ้นมาจากกระจกซับไฟร์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยังเป็นขนาด34มิลเหมือนเดิม34มิลเหมือนเดิมนั้นมันทดแทนด้วยความต่างคือมีขอบ2แบบครับขอบเรียบแทนท้ายด้วย00และมันมีประเภทหนึ่งคือขอบตั้งหรือเรียกว่าเป็นขอบรางรถไฟนะมันแทนที่ด้วยรหัส14010ความคลาสสิกของเขานั้นมีทั้ง2แบบหน้าปัดของเขาเนี่ยจะมีทั้งเป็นเลขขีดและเลขอาราบิกสัญลักษณ์ของการพิมพ์นั้นต้องพิมพ์คำว่า Air King อยู่ใต้มงกุฎหรือใต้คำว่า Rolex เสมอเป็นสัญลักษณ์ของนาฬิกาเกี่ยวกับทางการบินจนถึงปัจจุบันเนี่ยรหัสของเขาเนี่ยก็เปลี่ยนไปพร้อมกับตัวเรือนขนาด40มิลลิเมตรรหัสของเขาคือ116900มากับหน้าปัดสุดคลาสสิกอันเนี้ยเป็นสเต็ปของการออกแบบของ Air King แต่รู้ไหมครับว่านอกจากสตอรี่ของ Air King เนี่ยผมจะเล่าย้อนกลับไปอีกนะครับนาฬิกา Air King นั้นมีระบบกลไกแบบเดียวคือต้องเป็นออโตเมติกเท่านั้นมีคนที่สับสนกับนาฬิกา Air King กับนาฬิกาอีกประเภทหนึ่งครับคือ Rolex Precision ครับ Precision นั้นหมายถึงนาฬิกาประเภทพวกไขลานและก็มีรูปแบบหน้าตาเหมือนกับ Air King เลยนะครับคุณจำแค่อย่างเดียวว่า Air King นั้นจะไม่มีวันที่อยู่แล้วและมันจะต้องพิมพ์คำว่า Air King อยู่บนหน้าปัดและที่สำคัญเป็นระบบออโตเมติกคุณรู้ไหมครับว่านาฬิกาที่ถูกที่สุดนั่นคือ Rolex Air King แต่ว่าสตอรี่ของเขานั้นยาวนานและก็แข็งแกร่งมากด้วยในอดีตคือยุคปี 1933 คือบินเหนือยอดเขาเอเวอเรสต์ 10,000 เมตรนะครับและบินระยะไกลในปี 1934 ตั้งแต่ลอนดอนไปถึงกรุงเมลเบิร์นมีระยะทางที่ยาวไกลอันนั้นแหละเป็นสัญลักษณ์ของสตอรี่รุ่น Air King นะครับนาฬิการุ่นนี้ถูกลืมไปครับมันไม่ค่อยถูกพูดถึงเท่าไหร่และราคาของเขานั้นมีตั้งแต่สตาร์ทไม่ถึงแสนจนถึงปัจจุบันนี้ 200,000 กว่าและ 300,000 ทำไมเราถึงพูดถึงนาฬิการาคารุ่นนี้ให้มันต่ำเพราะว่านาฬิการุ่นนี้มีสตอรี่ที่ยาวนานสตอรี่ของเขาถ้าคุณอยากได้นาฬิกาที่มีสตอรี่ที่ดีและราคาของเขาไม่ถึงแสนนั้นคุณลองดูรหัส5500นะครับมีความคลาสสิกหรือเราเรียกกันว่านาฬิกาวินเทจที่เป็นระบบกลไกออโตเมติกมีอยู่รุ่นเดียวคือ Oyster Air King เพราะฉะนั้นในนาฬิการุ่นนี้กระจกจะยังเป็นพลาสติกหน้าปัดของเขามักจะเป็นสีเทาสีเทาเข้มและสีซิลเวอร์นะครับความคลาสสิกของเขาในยุคต้นๆ
จะมีเป็นแบบตัวเรือนสแตนเลสสตีลและหลักเวลาและชุดเข็มเป็นสีทองด้วยเพราะฉะนั้นความวินเทจของเขาเนี่ยคือคนตามหาความคลาสสิกในแบบนี้นะครับต่อมานั้นในรุ่นเวอร์ชั่นประมาณปี90จนถึงประมาณปี 2000 กว่าเขามาพร้อมกับขอบ 2 อย่างซึ่ง Air King นั้นคนจะนิยมเล่นตัวเลขที่เป็นอาราบิกมันจะมีการวางฟอร์แมตที่สวยมากเลยคือวางเป็นเลข3 6 9ตัวเลขอาราบิกของเขานั้นแสดงถึงหน้าปัดของไมค์เครื่องบินคือพลิกดูแล้วเห็นได้เลยนะครับแต่คุณรู้ไหมครับว่าหน้าปัดบนนาฬิกาข้อมือของผมเนี่ยก็เป็น Air King เหมือนกันในยุคประมาณปี 2010 Air King ออกเวอร์ชั่นใหม่แต่ตัวเรือนยังเป็น34อยู่เหมือนเดิมเขาเรียกว่าหน้าจานเสียงนะครับนาฬิกาที่เป็นหน้าจานเสียงเนี่ยคุณอาจจะเคยได้ยินนะครับแต่ว่าคุณรู้ไหมว่ามันอยู่กับรุ่นAir King เท่านั้นนาฬิกาที่รุ่นไม่ถึงแสนคุณลองตามหาในรหัส5500มีเยอะอยู่ในท้องตลาดแล้วก็พยายามที่จะต้องหาหน้าปัดแท้หน้าปัดเดิมนาฬิการุ่นนี้มันจะทับซ้อนกับรุ่น Precision คือรุ่นไขลานระวังให้ดีนะครับมันเหมือนจริงๆอย่างกับฝาแฝดเลยนะครับถ้าคุณต้องการเล่นตัวที่มันแตกแยกเห็นได้ชัดเลยก็ไปเล่นในเวอร์ชั่นใหม่คือ14000หรือ14010จากนั้นถ้ารหัสตัวนี้คือ1142000เริ่มมีรหัส6ตัวกับรุ่นหน้าจานเสียงมาพร้อมกับตัวเลขที่เยอะแยะไปหมดเลยและสีของเขาก็มีเยอะจะลองอินเสิร์ตให้ดูว่าที่เห็นหน้าปัดของเขาเนี่ยจะเน้นที่สีสันและตัวเลขอาราบิกที่เยอะครบทั้งหมด11ตัวเลขเป็นตัวตรงกลางไว้แทนที่ด้วยมงกุฎสีของเขาสวยมากเลยนะครับแต่คุณจะไม่สามารถซื้อนาฬิกาเรือนนี้ในราคาต่ำกว่าแสนราคาของเขาในอดีตนั้นก็อยู่ที่แค่แสนต้นๆเองนะครับแต่คุณรู้ไหมครับว่านาฬิกาหน้าปัดจานเสียงเนี่ยมันเริ่มมีน้อยและหาได้น้อยอยากได้นาฬิกาที่ราคาต่ำกว่าแสนไปดูรุ่น5500หรือ14000จากนั้นคุณไปดูนาฬิกาที่ปัจจุบันนี้ยังผลิตอยู่และมาพร้อมกับหน้าปัดที่สวยงามหน้าปัดของเขาเนี่ยให้รายละเอียดของอาราบิกที่ชัดเจนมากขึ้นแต่ว่ามีการทำรูปแบบของการดีไซน์สร้างความต่างให้กับนาฬิกาโรเล็กทุกรุ่นเลยนะครับคือการนำเลขอาราบิกเป็นเลขคู่ออกมาเปรียบเสมือนกับไมค์ของเครื่องบินเพราะฉะนั้นความคมชัดความดูง่ายความเป็นเอกลักษณ์ของนาฬิการุ่นเนี้ยคนจะไม่ค่อยพูดถึงเป็นโอกาสของคุณนะครับที่จะตามหานาฬิกากึ่งสปอร์ตคือเป็นประเภทพวก Oyster Perpetual Mix กับนาฬิกาสปอร์ตคือมีหน้าปัดและมีรูปแบบที่มีสีสันสวยงามปัจจุบันนี้คุณเข้าช็อปได้เลยนะครับขอให้คุณได้นะครับกับนาฬิกาในรุ่นที่เป็นประเภทพวก Casualเป็นประเภทพวกกึ่งสปอร์ต Air King คือตัวเลือกนะครับและถ้าคุณชอบนาฬิกาวินเทจไปตามหานาฬิกาในเวอร์ชั่นที่ผมได้พูดไปแต่อย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมในตอนหน้านะครับผมจะนำสาระดีๆมาพูดถึงนาฬิกาเกี่ยวกับในตอนหน้าว่าจะเป็นรุ่นไหนติดตามผมไม่ได้นะครับเล็กมโน